คุณแม่ครับสิ่งที่บ่าชอบจริงๆเนี่ยมันมีสิ่งเดียวนะคือการเป็นศิลปินช่วยสนับสนุนบ่าตรงนี้ได้ไหมผมแรปเพลงก็เซเว่นได้ท่อนแบมเลยแล้วน้องก็แบบหันมาเฮ้ยท่อนผมนี่แรปได้นี่พี่6 เดือนที่หลุยไม่ติดต่อย่าเลยเพื่อที่จะได้ทำในสิ่งที่ชอบก็คือเรื่องเต้นก็ดื้อแหละครับโดยการที่ออกไปซ้อมอยู่ดีทั้งที่เขาห้ามเขาก็เลยดัดนิสัยบอลว่าไม่เข้าบ้านให้นอนตรงนั้นนอนตรงหน้าบ้านนั้นสิ่งอื่นก็ไม่สามารถแบบดึงผมไปได้นะพอเราหยุดไปสักพักนึงเราก็รู้สึกเหมือนเราก็อยากกลับมาทำอีกสุดท้ายแล้วมันมีอยู่สิ่งเดียวที่ป๊อปรู้สึกว่ามันใช่แล้วเรารู้สึกเราอยากพัฒนาต่อก็คือการเต้นนะครับจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมชอบในเสียงเพลงเนี่ยเอาจริงๆผมเองก็ไม่ได้รู้ตัวอะไรขนาดนั้นนะครับคือด้วยความที่พ่อผมเนี่ยเป็นนักดนตรีนะครับเวลาอยู่ที่บ้านเนี่ยพ่อผมเนี่ยจะมีแบบเครื่องเสียงเนี่ยซื้อไว้เลยเขาอยู่บ้านเนี่ยเขาจะเปิดเพลงแบบว่าวนไปเรื่อยๆผมก็ไม่รู้ตัวเลยแต่ว่าผมก็รู้อีกทีก็คือผมขาดไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยช่วงวัยเด็กเนี่ยหลุยเป็นคนที่ติดย่ามากเพราะว่าอยู่บ้านกับคุณย่าแค่2 คนแล้วก็จะนั่งดูทีวีกันอยู่2 คนและทีนี้คุณย่าเปิดช่องเพลงเกาหลีหลุยก็ได้แบบเสพเพลงและศิลปินเกาหลีตั้งแต่ช่วงม.ต้นนะช่วงป.6 ม.ต้นช่วงนี้มันก็เลยทำให้หลุยรู้สึกว่ามันมีความพิเศษนะในการเป็นศิลปินเนี่ยย่าพูดว่าอยากเห็นหลุยอยู่ในทีวีแบบนี้บ้างอยากเห็นหลุยไปร้องไปเต้นแบบในทีวีแบบนี้บ้างเขาอยากไปอวดเพื่อนบ้านนอกจากดนตรีแล้วเนี่ยคือผมก็ไม่ได้รู้จักกับพวกการเต้นมันจะมีช่องหนึ่งครับที่แบบว่าเขาจะเปิดรายการเกาหลีมาเหมือนแบบให้ไอดอลของเกาหลีเนี่ยครับจีบสาวอะไรเงี้ยครับแล้วเขาแบบเต้นไปด้วยแล้วก็ร้องไปด้วยอะไรเงี้ยมันเลยทำให้แบบรู้สึกว่าเอ๊ะมันมี2 สิ่งที่แบบรู้สึกว่าผมชอบมากๆอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยมันก็เหมือนกับตัวจุดประกายที่แบบว่าสิ่งนี้แหละที่เราแบบอยากทำมากๆอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบว่าอยากแบบเป็นศิลปินตั้งแต่ตอนนั้นครับต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่เด็กเลยคือป๊อปเป็นคนที่เรียนเยอะมากเรียนเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นภาษาจีนภาษาเกาหลีภาษาญี่ปุ่นกีฬาก็กอล์ฟเทนนิสตีแบดว่ายน้ำเยอะมากแล้วก็มีเรียนเปียโนมีเรียนดนตรีเป็นเปียโนกีตาร์ก็เคยนะครับแต่ว่ายิ่งเรียนก็ยิ่งไม่ใช่คือผมหาตัวตนตัวเองที่แบบที่มันใช่ที่สุดสุดท้ายแล้วมันมีอยู่สิ่งเดียวที่ป๊อปรู้สึกว่ามันใช่แล้วเรารู้สึกเราอยากพัฒนาต่อก็คือการเต้นก็ในตอนเด็กนะครับผมเริ่มความฝันในการเป็นศิลปินจากการดูทีวีครับก็คือตอนเด็กตอนนั้นเป็นจำได้ว่าเป็นวงซุปเปอร์จูเนียร์ครับแล้วเราก็ค่อนข้างว้าวกับอะไรที่เป็นแบบเฮ้ยมันมีสีสันมันมีการเต้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลองเต้นอยู่คนเดียวที่บ้านจนเมื่อถึงระยะเวลาหนึ่งผมก็แบบแกะท่าเต้นสำเร็จเพลง Sorry Sorry แล้วผมเอาไปเต้นโชว์หน้าห้องที่โรงเรียนครับเพื่อนกรี๊ดกันทั้งห้องผมก็แบบไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมรู้สึกเฮ้ยมันเท่ว่ะแค่นี้เลยครับไม่ได้ไปเรียนร้องเรียนเต้นอะไรเลยก็คือแกะและฝึกจาก YouTube เอาเท่านั้นตื่นมาเที่ยงคืนตี 1เพื่อที่จะมาแอบเปิดคอมแล้วหันคอมเข้ากำแพงเพื่อไม่ให้แสงส่องไปหาย่าเพื่อที่จะดูแกะท่าเต้นแล้วก็ไปเต้นทั้งที่ห้องปิดไฟอยู่อย่างนั้นซ้อมอยู่อย่างนั้นคนเดียวจนเกือบตี 3แล้วก็ตื่นตี 5 6 โมงเช้าไปโรงเรียนเพื่อที่จะไปเต้นให้เพื่อนดูตอนนั้นมีความสุขมากๆในช่วงวัยเด็กแรกเลยป๊อปเป็นคนชอบเสียงกรี๊ดพูดอย่างนี้ดีกว่าป๊อปแกะท่าเองจาก YouTube นะแกะเต้นเองทุกอย่างแล้วเราขึ้นเวทีขึ้นงานโรงเรียนอะไรอย่างนี้ทุกคนกรี๊ดสาวๆกรี๊ดแล้วป๊อปแบบมันภูมิใจอ่ะมันรู้สึกว่าแบบเราเท่อะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าการเป็นศิลปินมันเหมือนมอบความสุข
ให้คนได้แล้วเลยแบบโอเคมันเป็นอีกช่องทางหนึ่งก็เลยแบบว่าตัดสินใจเป็นศิลปิน ตั้งแต่แบบโอเคเราจะต้องเป็นศิลปินเลย ก็จริงๆเริ่มเต้นตั้งแต่ป .4 ครับคือเหตุการณ์ที่ผมเริ่มเต้นมันเป็นเหตุการณ์ที่แบบวอดมากคือแบบผมนั่งสมาธิอยู่มันเป็นแบบช่วงนั่งสมาธิที่โรงเรียนตอนกลางวันอะแล้วก็จะมีครูคนหนึ่งที่เป็นผู้ชายเดินมาเลือกแบบเด็กผู้ชายอะไรเงี้ยเขาก็ชี้ผมให้ลุกขึ้นยืนผมก็ครับเขาจะเหมือนจะเลือกเด็กไปแข่งเต้นครับเหมือนแบบเป็นออดิชั่นเล็กๆแบบว่าแบบเหมือนแบบเด็กคนไหนที่ดูมีแววอะไรเงี้ยเขาก็ให้ลองเต้นตามเขาผมก็เต้นแล้วก็ผ่านครับแล้วเป็นแบบเหมือนแบบเต้นครั้งแรกก็คือโดนจับแข่งเลยครับ9 ขวบ 10 ขวบที่แบบซ้อมเหมือนแบบมันแทบจะไม่มีเวลาเรียนเลยเรียนพิเศษตอนนั้นคือผมเลิกเรียนไปเลยก็มาเต้นอย่างเดียวตอนม .3 ครับมีกิจกรรมรอบกองไฟลูกเสือแล้วเพื่อนก็คือหากิจกรรมหนึ่งเพื่อแบบไปทำกิจกรรมรอบกองไฟนั่นก็คือ cover dance แล้วเขาก็ถามว่าปอนเต้นไหมนี่ก็งงว่าคือเต้นอะไรคือเต้นทำไมปกติก็แบบเต้นกีฬาสีไก่ย่างแต่แบบด้วยความที่เป็น cover มันจะมีท่าที่เยอะขึ้นมีบล็อกที่เยอะขึ้นมีระเบียบที่เยอะขึ้นพอปอนลองแล้วมันก็รู้สึกว่าฉันอยากทำมันต่อนะนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเข้าไปเต้น cover dance ของปอนครับพอเซเว่นเดบิวต์ใช่ไหมครับผมก็เริ่มเต้น cover เป็น God Seven โชคดีครับผมได้ไปออกรายการ PPTV The Fan Club God Seven ครับก็คือเขาจะคัดเป็นตัวแทน1 ใน 6 คนที่เป็นแฟนคลับอากาเซ่ของ God Seven ครับไปออกที่เกาหลีแล้วหลังจากนั้นก็กลับมามีผลงานมากขึ้นเรื่อยๆตรงที่แบบว่า God Seven เขาจะมีโฆษณาที่ไทยเยอะขึ้นมากๆครับผมช่วงนั้นเขาก็จะแบบมีเขาเรียกว่าอะไร stand in เขาเลือกพวกผมไปแบบแทบจะทุกงานที่เขามาที่ไทยเลยคือมันมีช็อตหนึ่งก็คือแบบผมแรปเพลงGod Sevenได้เพลง Fly แบมท่อนแบมเลยผมก็แรปไปแล้วแบบแล้วน้องก็แบบหันมาเฮ้ยท่อนผมนี่แบบแรปได้นี่พี่อะไรอย่างเงี้ยแบบผมว่าอุ้ยขอบคุณครับ อย่างเงี้ยฟิลประมาณเนี้ยคือผมมีปมมาอย่างหนึ่งพูดตรงนี้เลยก็คือแบบผมร้องเพลงแบบไม่ได้ตอนเด็กผมแบบโดนล้อโดนเหยียดโดนแซวโดนด่าโดนว่าเยอะมากมาถึงจุดหนึ่งที่ผมมีคนมาชมว่าแบบเฮ้ยยูแรปได้นะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่แบบเราลองมาฝึกแรปไหมหลังจากภาพการเป็นศิลปินของผมนี่ชัดขึ้นมากตอนที่ได้เจอGod Sevenใช่ไหมครับผมก็ได้แบบทั้งฝึกแรปฝึกเต้นโอเคฉันร้องเพลงไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่าฉันจะลองแบบสักเพลงหนึ่งที่แบบว่าให้เขาว้าวได้ในช่วงที่แบบว่าผมแข่งเต้น cover มาค่อนข้างเยอะมันจะเป็นจุดที่อิ่มตัวในเรื่องของ cover ด้วยในความที่เราแบบก็ได้รางวัลมามากพอสมควรอะไรเงี้ยครับรู้สึกว่าแบบว่าสิ่งที่เราอยากขวายคว้ามันจริงๆแบบมันอยู่แค่ตรงนี้ไม่พออะไรเงี้ยครับผมก็เลยดรอปเรียนที่มหาลัยแล้วก็ขอคุณแม่ไปประเทศเกาหลีเพื่อที่จะไปออดิชั่นที่นั่นอะไรเงี้ยก็เลยส่งเมสเสจผ่านทางไลน์มาครับไปหาแม่คุณแม่ครับอยากไปเป็นศิลปินที่เกาหลีอะไรเงี้ยอยากไปออดิชั่นที่เกาหลีมากๆสิ่งที่ชอบจริงๆเนี่ยมันมีสิ่งเดียวนะคือการเป็นศิลปินแม่ช่วยสนับสนุนตรงนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยผมก็เขียนไปประมาณนั้นผมเนี่ยไม่ค่อยได้พูดอะไรที่มันจริงจังกับแม่เหมือนพอแม่เห็นว่าผมจริงจังอะไรเงี้ยท่านก็เลยแบบสนับสนุนให้ไปอะไรเงี้ยครับสุดท้ายแล้วอะไรเงี้ยคือพอป๊อปเรียนมาเรื่อยๆก็รู้สึกว่าศิลปินที่กำลังมาแรงของโลกในช่วงนั้นมันบูมที่ประเทศเกาหลีเยอะเฮ้ยถ้าเราลองไปเรียนเต้นที่เกาหลีอะเทรนโดยตรงเลยจ่ายแพงหน่อยผมว่ามันน่าจะคุ้มผมจำนวนได้เลยว่าประมาณ150,000 ถึง 300,000นะที่ผมขอพ่อไปแล้วพ่อก็ให้ไปผมก็เลยใช้เงินจำนวนนี้ไปลงกับคอร์สเรียนตอนนั้นที่บ้านก็ตอนแรกก็ไม่ได้สนับสนุนมากแต่พอเหมือนเราได้รางวัลอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกดีเพราะเหมือนแบบมีอะไรที่ทำให้เราแบบสามารถจดจ่ออยู่กับมันได้อะไรแบบนี้ครับสิ่งอื่นก็ไม่สามารถแบบดึงผมไปได้นะแบบไม่ว่าจะเป็นแบบเตะบอลหรือว่าแบบว่ายน้ำเหมือนแบบเพื่อนๆทำกันอะไรเงี้ย
พอเราหยุดไปสักพักหนึ่งเราก็รู้สึกเหมือนเราก็อยากกลับมาทำอีกมันเลยเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าขาดไปก็ในชีวิตมันก็รู้สึกแปลกๆในช่วงเด็กตอนนั้นนะ การเต้นที่บ้านไม่สนับสนุนเลยครับไม่เลย อย่างมากสุดคือบอกว่ามีแข่งนะแล้วตอนนั้นผมเป็นแค่เด็กผมเลยต้องบอกเขาเพื่อจะขอเงินเขาไปทำชุดจะโดนหาว่าเต้นทำไมเต้นไปเพื่ออะไรแล้วก็ที่ไปเต้นเนี่ยไปแบบไปเหลวแหลกหรือเปล่าหรือแบบไปติดยาหรือเปล่าซึ่งเขาก็ไม่ได้ถามว่าแบบเหนื่อยไหมหรือแบบต้องการอะไรไหมต้องการแบบจะไปทางนี้ต่อไหมเอาไม่เขาตีกรอบไว้ผมแค่นี้เวลาเขาดูทีวีเขาเหมือนจะสนับสนุนแต่ว่าพอเราอยากจะทำจริงๆเขาเหมือนไม่ได้สนับสนุนเท่าไหร่เราแค่ทำในสิ่งที่เราชอบแล้วมันก็ไม่ใช่ไม่ดีอะไรมันเป็นเรื่องที่แบบว่ามันเหมือนการออกกำลังกายอย่างหนึ่งอะตอนผมเป็นนักบาสตอนผมเป็นนักกีฬาโรงเรียนกลับบ้านดึกย่ายังให้กลับดึกได้เลยแต่ทำไมเรื่องเต้นเขาถึงแบบถึงยอมรับไม่ได้อะไรอย่างนี้ย่าเอาของเสื้อผ้าของหลุยเอาโยนออกจากบ้านเลยหลุยเริ่มมีการนั่งมุมห้องเริ่มนั่งร้องไห้อยู่มุมห้องคนเดียวในห้องนั่งร้องไห้กับหมาตัวเล็กๆตัวหนึ่งแล้วก็คุยกับหมาระบายทุกเรื่องที่เครียดในช่วงม.ปลายนะครับพูดทุกอย่างแต่เลือกที่จะไม่พูดกับคนในบ้านหรือว่าเพื่อนหรือคนรู้จักมันก็มีท้อนะครับแต่แบบเราก็แค่คิดว่าเรายังอยากลองต่อไปเรื่อยๆอยู่ลองผิดลองถูกมาตลอดแล้วก็ดื้อแหละครับในการที่ออกไปซ้อมอยู่ดีทั้งที่เขาห้ามเขาก็เลยดัดนิสัยบอลว่าไม่เข้าบ้านให้นอนตรงนั้นนอนตรงหน้าบ้านนั้นต้องรอเขาตื่นประมาณตี 5-6 โมงรอคนในบ้านตื่นแล้วมาเปิดให้เข้าไปหลุยใช้ชีวิตอย่างไม่มีความสุขมันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าอยู่ไปมันก็ไม่รู้จะอยู่ไปทำอะไร ก็คืนนั้นช่วงแบบดึกๆเลยใช่ไหมครับหลุยก็ตัดสินใจที่จะโดดจากชั้น 4ของบ้านลงมาแต่ว่าผลก็คือหลุยไม่เป็นอะไรนอกจากเท้าแหกช่วงปลายนิ้วมาถึงแบบเกือบส้นก็ทะเลาะกับย่าเหมือนเดิมทะเลาะไปทะเลาะมาจนหลุยเลือกที่จะออกจากบ้านคิดแค่ว่าสักวันเขาคงจะเข้าใจในสิ่งที่เราทำเราชอบทำให้เขาเห็นว่าไม่ได้มาเต้นแรงเต้นกานะไม่ได้มาแบบใช้ชีวิตเลวไหลนะที่เหมือนที่เขาคิดไม่ได้ไปเล่นยาเหมือนที่เขาคิดนะก็เลยทำอยู่เรื่อยๆเพื่อพิสูจน์ให้เขาเห็นปีเกือบ2 ปีครับพอขึ้นมหาลัยเขาก็ปล่อยขึ้นเยอะเกือบครึ่งปีประมาณ6 เดือนที่หลุยไม่ติดต่อย่าเลยเพื่อที่จะได้ทำในสิ่งที่ชอบก็คือเรื่องเต้นคืออยู่ลุยทำไขว่คว้าหางานทำของหลุยเลี้ยงตัวหลุยเองแล้วก็ยอมกลับมาบ้านเพื่อที่เอาเงินก้อนมาให้ย่าเพื่อให้ย่าได้แบบเห็นผลงานของเราว่าแบบนี่นะเราทำได้จริงๆนะ 20,000 บาทสำหรับเด็กม.5 ผลลัพธ์ที่ได้ก็คุณย่าดีขึ้นครับเริ่มมีการยอมรับมากขึ้นเริ่มมีการถามไถ่ว่าเอาไปซ้อมเต้นไปทำงานเต้นเราได้เงินไหมอย่าให้เหนื่อยฟรีนะอะไรแบบนี้ต่อให้มันน้อยนิดก็เถอะแต่หลุยก็รู้สึกดีมากๆแล้วที่ทำให้คุณย่ายอมรับในด้านการเต้นของหลุยได้